สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะหมอเล่าให้ฟังในผู้ป่วยเคสหนึ่งนะคะผู้ป่วยเคสนี้ค่ะฟอกไต2 ครั้งนะคะแล้วก็สามารถที่จะหยุดฟอกเลือดได้นะคะเป็นเพราะว่ายังไงนะคะนี่เป็นผลเลือดของผู้ป่วยที่หมอจะเล่าถึงนะคะผู้ป่วยท่านนี้นะคะเป็นผู้หญิงค่ะอายุ58 ปีนะคะเป็นเบาหวานความดันค่ะแล้วก็วันที่มารับการรักษาค่ะมาด้วยเรื่องของโรคหัวใจกำเริบนะคะแล้วก็ซึมลงนะคะมีสับสนค่ะวันที่มาเจอกันก็คือวันนี้เลยนะคะก็คือถ้าดูจากผลเลือดค่ะเวลาหมอจะเล่าเรื่องของผลเลือดค่าการน้ำมันของไตนะคะเรามักจะดูหลักๆ3ตัวนะคะตัวแรกก็คือค่าของเสียนะคะค่าของเสียเนี่ยก็คือดูตรงนี้นะคะ BUN ค่ะเห็นว่าจะสูงมากเลยนะคะ138.6ค่าปกติคือตรงนี้นะคะในวงเล็บก็คือจริงๆไม่ควรเกิน20อันนี้ก็จะถือว่าเริ่มผิดปกติแล้วซึ่งในรายนี้ค่ะ138ก็คือสูงมากค่ะตัวที่2ก็คือค่าการทำงานของไตนะคะเครียตินีนปกติก็ตามนี้เลยนะคะไม่ควรเกิน1ของท่านนี้นะคะมาถึงวันแรกเนี่ย4.6นะคะก็คือสูงมากโดยที่ค่าเกลือแร่นะคะเกลือแร่ที่เช็คไปก็เบื้องต้นก็จะมีเรื่องของเกลือแร่โซเดียมโพแทสเซียมนะคะคลอไรด์ไบคาร์บอเนตก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะผู้ป่วยรายนี้นะคะมาถึงก็คือมีเรื่องของซึมลงนะคะสับสนแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกนะคะก็เป็นข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องรับการฟอกเลือดนะคะก็คุยกับญาตินะคะแล้วก็ให้รับการฟอกเลือดไปนะคะหลังจากนั้นคำถามแรกเลยนะคะที่ญาติจะต้องสงสัยแน่ๆก็คือท่านนี้ค่ะจำเป็นจะต้องฟอกเลือดไตไปตลอดหรือเปล่านะคะก็การที่จะประเมินว่าผู้ป่วยจะต้องฟอกเลือดไปไหมนะคะมีอยู่ด้วยกันหลายอย่างค่ะสิ่งแรกที่หมอจะต้องถามก่อนเลยนะคะก็คือว่าท่านนี้เคยเป็นโรคไตมาก่อนหรือเปล่านะคะซึ่งพอซักถามญาติค่ะญาติก็บอกว่าคุณแม่นะคะเป็นเบาหวานค่ะแล้วก็เป็นความดันนะคะโดยเบาหวานก็ได้รับการฉีดยาอินซูลินนะคะเป็นเวลาหลายปีแล้วก็เวลาไปโรงพยาบาลค่ะคุณหมอก็ไม่ได้แจ้งว่าเป็นโรคไตหรือเปล่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ซักได้นะคะสิ่งที่ควรจะต้องเพิ่มเติมก็คือหมอก็จะถามเข้าไปในรายละเอียดนะคะว่าไม่เคยเป็นโรคไตเนี่ยคุณหมอแจ้งอย่างนั้นใช่ไหมคุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นโรคไตหรือบอกว่าไม่ได้เป็นโรคไตอันนี้จะต่างกันนะคะโดยตัวที่สำคัญมากที่สุดก็คือผลเลือดค่าการทำงานของไตของเดิมนั่นเองนะคะสำคัญอย่างไรก็เวลาหมอจะเอามาดูเทียบก็จะเทียบอย่างนี้เลยนะคะว่าBUN กับคีโตนของเดิมเป็นยังไงประโยชน์ก็คือว่าอันนี้คือรับการฟอกเลือดแล้วใช่ไหมคะจะต้องฟอกหรือเปล่าเช่นสมมุติมีหลายท่านนะคะว่าบางทีญาติไม่ได้ไปกับผู้ป่วยเนี่ยค่ะแล้วก็หรือบางทีญาติมีหลายท่านนะคะบางท่านก็ไปวันนี้อีกบางท่านสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณหมอคุยแล้วก็ข้อมูลบางทีมีขาดตอนนะคะว่าบางทีแนะนำถึงขั้นตอนว่าให้รับการฟอกเลือดแล้วก็ญาติที่ไปกับผู้ป่วยในวันสุดท้ายที่คุณหมอบอกว่าให้รับการฟอกเลือดเนี่ยค่ะไม่ได้ไปบอกข้อมูลต่ออะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็ในกรณีเช่นนี้ค่ะบางทีสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังนะคะมาเรื่อยๆเช่นเป็นไตเรื้อรังระยะ3ระยะ4นะคะจนถ้าเกิดมาถึงหมอแล้วปรากฏว่าค่าเปอร์เซ็นต์ไตเหลือประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังมาเรื่อยๆจนคุณหมอแนะนำฟอกเลือดแล้วจนมาถึงขั้นตอนนี้ค่ะว่าเริ่มฟอกเลือดอันนี้ตอบเลยว่าโอกาสที่จะหยุดฟอกยากมากน่าจะจำเป็นจะต้องฟอกเลือดไปตลอดนะคะซึ่งถ้าเป็นขั้นตอนนี้จริงก็จะต้องแนะนำต่อนะคะว่าท่านจะรับการบำบัดทดแทนทางไตแบบไหนต่อก็จะมีหลักๆก็จะเป็นฟอกเลือดไตนะคะหรือว่าล้างไตทางช่องท้องนั่นเองค่ะกลับกันนะคะสมมุติว่าไปดูผลเลือดปรากฏว่าสมมุติว่าถ้าเดือน2เดือนที่แล้วค่ะเจาะเลือดค่าการทำงานของไตยังปกติหรือว่าเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยนะคะคืออาจจะมีไตเรื้อรังจริงแต่ว่าเป็นระยะไม่เยอะอันนี้ค่ะก็มีความจำเป็นมีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะไม่ต้องรับการฟอกเลือดตลอดก็ได้นะคะอันนั้นผลเลือดจะมีความสำคัญมากสำหรับท่านนี้ค่ะก็เป็นในเคสที่เจอกันบ่อยเช่นกันนะคะก็คืออยู่ในขั้นตอนของการไปตามผลเลือดเดิมนะคะว่าจะเป็นแบบใดต่อแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคะปรากฏว่าพออีก1วันใช่ไหมคะหมอมาตรวจคนไข้ก็ค่าการทำงานของไตนะคะก็ลงอันนี้ยังบอกไม่ได้นะคะว่าไตดีหรือไม่ดีเพราะว่านี้จะเป็นผลเลือดที่ค่าการทำงานของไตดีขึ้นจากการที่ผู้ป่วยรับการฟอกเลือดก็จะเห็นว่าค่าของเสียค่ะจาก
138นะคะเหลืออยู่103นะคะแล้วก็ค่าเคทนีนค่ะค่าไตจาก 4.6 เหลืออยู่ 3.3 ซึ่งยังสูงเช่นเดิมนะคะในวันที่2หมอก็เซตฟอกเลือดเช่นเดิมนะคะแต่ว่าซึ่งผู้ป่วยนะคะก็อยู่ในเกณฑ์อาการโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ได้มีสับสนอะไรมากขึ้นนะคะเริ่มรู้ตัวรู้เรื่องมากขึ้นนะคะข่าวดีเพิ่มเติมนะคะเวลาเราจะดูคนไข้ไตว่าจะต้องฟอกเลือดตลอดหรือเปล่าสิ่งที่จะต้องดูคืออาการเป็นยังไงและปริมาณปัสสาวะเป็นยังไงนะคะผู้ป่วยรายนี้ค่ะโชคดีนะคะหลังจากที่รับการฟอกเลือดไปค่ะปัสสาวะเริ่มทยอยออกแล้วก็ออกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยวันหนึ่งนะคะ24ชั่วโมงนี้ออกเป็นพันเลยอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณดีอันหนึ่งแล้วว่ามีสิทธิ์จะลุ้นต่อนะคะว่าอาจจะไม่ต้องรับการฟอกเลือดก็ได้นะคะนี่ก็อีกวันหนึ่งนะคะอีกวันหนึ่งก็มาดูต่อปรากฏว่าค่าของเสียก็ลงมาอีกค่ะจาก103นะคะเหลือ68เองนะคะแล้วก็ค่าไตค่ะจาก 3.3 เหลืออยู่2อันนี้ก็เป็นเหมือนข่าวดีมากๆเลยนะคะว่าค่าของเสียค่าไตเริ่มดีขึ้นนะคะวันที่3นะคะวันนี้หมอก็เลยว่าไม่ต้องรับการฟอกเลือดนะคะแล้วก็แนะนำญาติว่าน่าจะดีนะคะก็เหมือนกับให้กำลังใจไว้ก่อนว่าน่าจะดีนะคะแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะเพราะว่าก็จะเป็นวันหลังการฟอกเลือดเช่นกันนะคะวันที่จะดีจริงๆเนี่ยก็จะเป็นวันต่อไปนะคะปรากฏว่าอันนี้เป็นผลเลือดของวันต่อไปนะคะค่าของเสียค่ะลดลงชัดเจนนะคะค่าไตก็ลดลงชัดเจนเกลือแร่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่อย่างที่หมอบอกนะคะว่าเป็นวันที่ดีขึ้นชัดเจนนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้ฟอกเลือดนะคะพอไม่ได้ฟอกเลือดปุ๊บแล้วคนไข้ใช้ไตของตัวเองทำงานนะคะอาการปกติดีค่าของเสียลดลงค่าไตลดลงอย่างนี้นะคะปริมาณปัสสาวะออกดีนะคะวันนี้เป็นวันที่หมอก็ตัดสินใจเลยนะคะว่าเอาสายฟอกเลือดออกเลยนะคะน่าจะดีขึ้นโอกาสเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นเนี่ยมากมายอันนี้ก็เอาสายฟอกไตออกนะคะก็แค่รอวันต่อไปนะคะว่าวันต่อไปเนี่ยค่าของเสียค่าไตจะลงได้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเคสหนึ่งนะคะที่ผลเลือดที่ญาติจะไปตามที่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยค่ะยังไม่มาเลยนะคะอันนี้ตอบได้เลยว่าผลเลือดที่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยค่ะน่าจะต้องค่อนข้างดีมากๆแล้วก็อาจจะเป็นอย่างที่ญาติบอกเลยนะคะว่าของเดิมเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นไตเสื่อมไตเรื้อรังเนี่ยระยะอาจจะมีบ้างเพียงแต่ว่าเป็นระยะที่ไม่เยอะนะคะอันนี้ก็จะแค่ลุ้นข่าวดีต่อว่าไตของท่านนี้นะคะจะดีได้ถึงระดับที่เท่าไหร่นี่ก็ต้องไปลุ้นต่อในอนาคตนั่นเองนะคะซึ่งการตอบสนองกับการรักษาค่ะว่าเปอร์เซ็นต์ไตจะดีขึ้นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็จะขึ้นกับหลายอย่างนะคะเช่นถ้าเลือดนะคะผลการทำงานของไตเดิมเป็นยังไงนะคะแล้วก็สาเหตุของการกำเริบที่ทำให้ไตเนี่ยไตวายขณะที่ต้องฟอกเลือดเนี่ยรุนแรงขนาดไหนนะคะเช่นโรคหัวใจครั้งนี้ค่ะรุนแรงขนาดไหนนะคะสมมติว่ามีการติดเชื้อก็ติดเชื้อนั้นรุนแรงขนาดไหนนะคะแล้วก็ความรุนแรงของโรคประจำตัวปัจจุบันนะคะเช่นถ้าเกิดว่าบางท่านค่ะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวเดิมๆที่โรคประจำตัวที่เป็นก่อนที่จะฟอกเลือดเนี่ยค่ะเป็นอยู่เดิมเนี่ยความรุนแรงของโรคประจำตัวเดิมเนี่ยเยอะอันนี้โอกาสที่ไตจะฟื้นเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนะคะนอกจากนี้ค่ะพอรักษาเรียบร้อยนะคะก็ดีใจอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาดูใช่ไหมคะว่าเกิดจากอะไรใช่ไหมคะอยู่ๆคนเราแย่ลงขนาดที่ต้องมาฟอกเลือดเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปนะคะนี่ก็พอมาดูย้อนหลังเนี่ยก็คือว่าผู้ป่วยนะคะเป็นเบาหวานนะคะเป็นความดันนะคะแล้วก็คุมเบาหวานไม่ดีนะคะนี่ก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานอันนึงก็คือเป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นโรคไตนะคะการที่พอหัวใจกำเริบเนี่ยค่ะก็จะทำให้หลักๆเลยเวลาเป็นหัวใจกำเริบปุ๊บกลไกหลักของร่างกายก็คือเอาเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงนะคะเพราะนั้นไตก็จะเป็นอวัยวะที่จะต้องเรียกว่าถูกกระทบหลังจากที่หัวใจแย่ลงนะคะโรคไตเนี่ยจะเหมือนกับว่าพออะไรที่มากระทบอวัยวะต่างๆที่สำคัญเนี่ยค่ะไตก็โดนด้วยนะคะเช่นเป็นหัวใจอย่างเงี้ยค่ะไตก็วายนะคะเป็นตับที่แย่ลงนะคะไตก็วายด้วยเป็นปอดเป็นติดเชื้อแย่ลงไตโดนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลเบื้องต้นเนี่ยค่ะบางทีตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นโรคไตนะคะแต่ว่าปัจจัยหลักๆโรคประจำตัวหลักสำคัญที่พบบ่อยๆก็คือเบาหวานความดันนะคะอันนี้คือต้องคุมให้ดีๆนะคะไม่งั้นคุมไม่ดีเนี่ยก็โรคไตก็จะมีสิทธิ์
จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งในเคสนี้ค่ะผู้ป่วยก็ยังดีนะคะที่หมอคิดว่าไม่ต้องรับการฟอกเลือดไปตลอดค่ะวันนี้หมอก็เลยนำเคสจริงมาเล่าให้ฟังนะคะว่าบางท่านค่ะเป็นไตวายขนาดฟอกเลือดแล้วนะคะอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องฟอกไปตลอดอันนี้ก็จะขึ้นกับหลายเหตุผลหลายปัจจัยอย่างที่หมอเล่าไปแล้วนะคะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ